ล็ดลับในการหุงข้าวให้นุ่มอร่อยน่าทานไม่ให้แข็งและแฉะจนเกินไปการหุงข้าวให้สวยขึ้นหม้อไม่ใช่เรื่องยากแค่เราเอาใจใส่ตั้งแต่การล้างและซาวข้าวไปจนถึงขั้นตอนการเติมน้ำการวัดระดับน้ำนอกจากนี้อย่าลืมทำตามขั้นตอนทั้ง5ขั้นตอนที่เรานำมาฝากรับรองว่าทั้งง่ายและช่วยเพิ่มความน่ารับประทานให้กับข้าวสวยของเราได้แน่นอนค่ะ 1. ล้างข้าวสารให้สะอาดซาวข้าวจนน้ำใสประมาณ 2-3 น้ำไม่ควรซาวข้าวมากกว่า3น้ำเพราะจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางอาหารได้ 2. เมื่อซาวข้าวจนสะอาดแล้วให้แช่ข้าวในน้ำเย็นทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเพื่อให้เม็ดข้าวดูดซับน้ำเป็นเคล็ดลับวิธีหุงข้าวให้ออกมาเรียงเม็ดสวยและน่ารับประทาน 3. ก่อนกดปุ่มหุงข้าวให้เติมเกลือลงไปประมาณ1ช้อนชาเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้ข้าวหอมและขึ้นหม้อ 4. อัตราส่วนของข้าวและน้ำอยู่ที่ข้าว1ต่อน้ำ 1.2 ส่วนหรือใช้วิธีวัดโดยการใช้นิ้วชี้โดยให้น้ำอยู่ในระดับ1ข้อแรกของนิ้วชี้หลังจากเติมเกลือและวัดระดับน้ำเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มหุงข้าวตามปกติ 5. หลังจากหม้อหุงข้าวส่งสัญญาณเตือนอย่าเพิ่งเปิดฝาทันทีควรรอให้ข้าวระอุก่อนประมาณ 10-15 นาทีไอ้น้ำจะวนลงไปจนถึงก้นหม้อช่วยให้ข้าวที่อยู่ก้นหม้อนุ่มขึ้นไม่แข็งและไม่ติดก้นหม้อค่ะแต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความเหนียวความนุ่มและความแข็งของข้าวแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกันอย่างไรนอกเหนือจากการเซนซอรี่ที่ใช้ผู้ชำนาญแล้วเรายังสามารถวัดเนื้อสัมผัสในรูปแบบของตัวเลขที่สามารถนำไปวิเคราะห์ปรับปรุงพัฒนาและวิจัยได้ซึ่งในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกท่านไปร่วมหาคำตอบพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะปุ๊กจาก Techquality ค่ะและที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้คือ Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime สำหรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารโดยในการทดสอบในวันนี้จะเป็นการทดสอบ Sensory Textural Characteristic of Cooked Rice ด้วยเครื่อง Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ที่มี capacity อยู่ที่1กิโลนิวตันเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการทดสอบตามมาตรฐาน ISO 11747 โดยสามารถเลือกวิธีการทดสอบจากไลบรารีได้เลยจากนั้นนำตัวอย่างที่เตรียมไว้มาทดสอบและอุปกรณ์ที่เราใช้จะเป็น Rice Extrusion Cell และเลือก Load Cell Capacity 1กิโลนิวตันในการเตรียมตัวอย่างเราจะใช้ข้าวน้ำหนัก50 กรัมจากนั้นนำไปใส่ใน Rice Extrusion Cell และพยายามอย่าให้ข้าวอัดแน่นจนเกินไปเงื่อนไขในการทดสอบ Test Method ความต้านทานการอัดรีดเมล็ดข้าวผ่านจานที่มีรูพุนโดยใช้แรงอัดและแรงเฉือน Rice Extrusion Cell Preload 0.5 นิวตัน Test Speed 100 มิลลิเมตรต่อนาทีกดไปที่ 90% Strainผลที่ได้จากการทดสอบจะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อค่าที่ต่างกัน เช่น สายพันธุ์และส่วนผสมของข้าววิธีการหุงข้าวอายุการเก็บเกี่ยวและระยะเวลาในการทดสอบการเตรียมตัวอย่างอุณหภูมิและความชื้นดังนั้นควรเปรียบเทียบวัสดุเมื่อทดสอบภายใต้สภาวะเดียวกันเท่านั้นซึ่งจะได้ค่า maximum load คือค่าสูงสุดบ่งบอกถึงความนุ่มของข้าวยิ่งมีค่าน้อยข้าวจะมีความนุ่มมากมีหน่วยคือนิวตัน adhesiveness คือการยึดติดเป็นเนื้อสัมผัสของอาหารแสดงการยึดติดของอาหารกับวัตถุอื่นเช่นอาหารติดเหงือกฟันเพดานริมฝีปากระหว่างการรับประทานอาหารโดยมีหน่วยเป็นแรงคูณด้วยเวลาเช่นนิวตันเซก hardness work done เป็นพลังงานยึดเกาะกันภายในเนื้อข้าวมีหน่วยเป็นแรงคูณด้วยเวลานิวตันเซกBravo Food Texture Analyzer Model TA Prime มาพร้อมกับหัวโปรบและฟิกเจอร์ที่รองรับการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร
ยาได้หลากหลายประเภทควบคุมการทำงานผ่าน Black Hole Software ที่สามารถ Export Report และ Print Report ได้โดยตรงและยังมีฟังก์ชัน Probe Guide ให้คุณลูกค้าได้เลือกใช้หัววัดในแบบต่างๆพร้อมวิดีโอ YouTube สาธิตการทดสอบที่สามารถดูได้จากโปรแกรม Black Hole Software ได้เลยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะเป็นการทดสอบลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหารโดยเครื่อง Bravo Food Texture Analyzer Model TA Prime ของเราตัวนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสินค้านะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอของท่านได้เลยค่ะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Tech Quality ด้วยนะคะ